ลองมาดูตัวอย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่าจงแสดงว่า y ที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ที่เขาสงสัยตัวนี้นะครับก็คือ div y เนี่ยนะครับจะต้องเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ y กำลัง2ลบ1นะครับงั้นเริ่มต้นผมลองเช็คครับผมลองหาก่อนครับว่า y พรามหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เริ่มดิฟเลยครับดิฟ y ก็ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนด้วยล่างกำลัง2นะครับก็ล่างก็คือ1ลบ c e กำลัง t นะครับดิฟบนได้กลายเป็น c e กำลัง t นะครับแล้วก็ลบบนแล้วก็ดิฟล่างนะครับก็ได้ออกมากลายเป็นลบ c e กำลัง t นั่นเองนะฮะส่วนด้วยล่างกำลัง2ทีนี้ก็ทำการคูณตัวเลขด้านบนนะครับก็จะได้ออกมาเป็น c e กำลัง t ลบกับ c กำลัง2 e กำลัง 2t นะครับแล้วก็บวกกับ c e กำลัง t และก็บวกกับ c กำลัง2 e ยกกำลัง 2t นะครับส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t ทั้งหมดกำลัง2นะครับก็ทำการจัดรูปนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้ตัดกันได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ออกมาเป็น2 c e กำลัง t นะครับส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองนะครับถัดมาครับเราเช็คทางด้านขวามือของสมการเชิงอนุพันธ์ก็คือเศษ1ส่วน2นะครับคูณอยู่กับ y กำลัง2ลบ1นะครับผมก็ทำการแยกตัวประกอบออกมานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้บวกลบเลขได้ง่ายนะฮะก็กลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ y ลบ1คูณอยู่กับ y บวก1นะครับก็แทนค่า y ลงไปนะครับก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ y ลบ1ก็เป็น y ก็คือเป็น1บวกกับ c e กำลัง t ส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t นะครับแล้วก็ลบ1ก็ขอเปลี่ยนเป็น1ลบ c e กำลัง t ส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t เลยนะครับแล้วก็คูณอยู่กับ y แล้วก็บวก1นะครับก็ทำการจัดรูปนะครับก้อนแรกนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น2 c e กำลัง t นะครับส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t นะครับอันนี้คือก้อนแรกก้อนที่2นะครับก็ตัวนี้ก็จะตัดกันทิ้งไปนะครับก็จะได้ออกมาเป็น2ส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t นะครับเพราะฉะนั้นจัดรูปอีกนิดหน่อยนะครับ2ตัด2ตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับเราก็จะได้ออกมากลายเป็น2 c e กำลัง t ส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับก็เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายของสมการหน้าตาเป็นแบบนี้ทางด้านขวาของสมการก็หน้าตาเป็นแบบเดียวกันนะครับก็สรุปไปเลยครับว่าเพราะฉะนั้นนะครับ y เท่ากับ1บวกกับ c e กำลัง t ส่วนด้วย1ลบ c e กำลัง t นะครับเป็นผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ y พรามเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ y กำลัง2ลบ1นะครับตัวอย่างถัดมานะครับเขาบอกว่าจงหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ y พรามเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ y กำลัง2ลบ1นะครับที่สอดคล้องกับเงื่อนไขเริ่มต้นก็คือที่0ค่า y มีค่าเท่ากับ2นะฮะก็จากข้อที่แล้วนะครับว่าเนื่องจากว่า y เท่ากับ1บวกกับ c e กำลัง t นะครับส่วนด้วย1ลบกับ c e กำลัง t นะครับเป็นผลเฉลยของสมการ y พรามเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ y กำลัง2ลบ1นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการหาค่า c นะครับก็จาก y 0มีค่าเท่ากับ2นะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราแทน t ลงไปด้วย0นะครับเราจะต้องได้ค่า y เท่ากับ2ก็จะได้สมการออกมากลายเป็น2เท่ากับ1บวกกับ c e กำลัง0นะครับส่วนด้วย1ลบกับ c e กำลัง0ก็จะได้สมการออกมากลายเป็น2เท่ากับ1บวก c ส่วนด้วย1ลบ c นะครับก็ย้ายข้างแก้สมการปกตินะครับก็ได้เป็น2ลบ 2c เท่ากับ1บวก c นะครับก็ย้าย1ไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะเหลือเป็น1นะครับแล้วก็ย้ายลบ 2c ไปทางด้านขวาก็จะได้ออกมากลายเป็น 3c นะครับเพราะฉะนั้น c เดียวก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน3นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับผลเฉลยก็คือ1บวกกับ c ซึ่งก็คือเป็นเศษ1ส่วน3 e กำลัง t ส่วนด้วย1ลบกับ c e กำลัง t นะครับดังนั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นผลเฉลยนั่นเองนะครับ